ขนมสาคูเปียกขนมพื้นบ้านไทยๆมีเครื่องปรุงไม่มากนักประกอบด้วยเม็ดสาคูมะพร้าวอ่อนน้ำตาลเผือกถั่วหรือข้าวโพดนิยมทำกินในครอบครัวงานบุญเทศกาลต่างๆดัดแปลงได้หลายอย่างเช่นสาคูเปียกมะพร้าวอ่อนสาคูเปียกข้าวโพดอ่อนสาคูเปียกถั่วดำราดด้วยกะทิกลิ่นหอมเย้ายวนน่ากินยิ่งนักขอบคุณข้อมูลจากหมอชาวบ้าน